สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ถนนสาย1006มาจากตังวัดสันโก้งนะครับเขาแล้วเขาไปที่วัดสันโก้งนะครับมาตามถนนเส้นนั้นนะครับที่จะออกไปตังอันน้ำพุฮ้อนนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นซุ้มโค้งแล้วก็มีป้ายชื่อวัดดอนมูลครับหรือที่อันเจ้าบ้านประฮ้องว่าวัดสันโก้งใหม่นะครับเขาก็จะหันว่ามีป้ายนะครับป้ายวัดดอนมูลครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับจากป้ายวัดดอนมูลนี่นะครับเรามาตังวันตกครับไปตังถนนสายไม่ออนน้ำพุฮ้อนนะครับหันหัววัดอยู่ตรงขวามือแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นประตูครับประตูทางเข้าทางทิศเหนือนะครับเนาะที่ทางทิศเหนือตะกี้นี่เรายังบ่ไปเด้อนะครับเรามาเริ่มกันที่ประตูทางวันออกครับซึ่งน่าจะเป็นประตูลักตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับด้านนี้ก็มีป้ายชื่อวัดดอนมูลเหมือนกันนะครับมีสิ่งกู้เหนือเสาประตูด้านนี้ก็มีความงดงามนะครับสำหรับสิ่งกู้เปิ่นมีลวดลายอ่อนช้อยบริเวณสร้อยคอเปิ่นของเปิ่นนี่นะครับเปิ่นทำไว้เป็นอันหูบดอกหูบอะไรอย่างเลื่อยลงมางามครับมีสิงอยู่2ตัวครับด้านนี้อยู่บนหัวเสาเนาะเฮาเตียวผ่านนั้นประตูผ่านสิงเข้ามานะครับจะหันว่าซ้ายมือจะมีหอพระไกรปิฎกครับเป็นอาคาร2ชั้นตั้งบนเป็นไม้ส่วนตั้งลุ่มนี่เป็นอาคารปูนมีอันขั้นใดขึ้นพร้อมเนาะครับที่น่าสนใจของหอไกรนี่ก็จะเป็นหน้าบันทางเหนือนี่นะครับตกแต่งลวดลายเป็นไม้แกะสลักลวดลายเครือเขาคดนะครับเป็นเครือเขาดอกพุตานนี่นะครับแล้วก็ประดับกระจกสีเป็นพื้นหลังงดงามครับอันเครือเขาของเพื่อนนั่นก็จะเป็นเทพพนมนะครับแล้วก็บริเวณเสาอย่างของเพื่อนนี่ก็จะมีลวดลายเนาะก็ก้อยกันนะครับเตียวมาตังวันออกแล้วก็วนมาตังใต้ครับระหว่างตังวันออกกับตังใต้เนี่ยครับติดหัวก็จะหันมีอาคารหลังน้อยๆน่าจะเป็นนั้นหอเสื้อวัดครับหอเสื้อวัดหรือเทวดารักษาวัดนี่ครับทางในมีหูปปั้นฤาษีนุ่งขาวห่มขาวหนวดยาวสีขาวนะครับดูใกล้ๆแล้วเหมือนคนแต่ครับอันนี้ก็เป็นนั้นเชื่อวัดที่เฮาก็บาล่ามได้หันนะครับมาหันที่เป็นตัวเป็นตีนที่นี่เนาะครับจากหอเสื้อวัดนี่เฮาก็สังเกตว่าหอไกรเป็นอาคารจตุรมุขหลังคาซ้อนจันทร์มีช่อฟ้าใบละกาหางหงพร้อมแต่หน้าบันด้านทิศใต้นี่เฮาจะหันว่าบ่มีลวดลายตกแต่งเนาะครับมันจะเกี้ยงส่วนด้านอื่นๆนี่เปิ้นมีโมดนะครับจะมีอันหน้าบันมีลวดมีลายเนาะถึงด้านเหนือด้านวันออกด้านตะวันตกนะครับแต่ทางใต้บ่มีเนาะถ้าจากหอไกลมาก็จะเป็นพระธาตุสีทองครับรูปทรงระฆังคว่ำตั้งบนอันฐานสิงห์เนาะแล้วก็ลุ่มฐานสิงห์ก็จะมีฐานเหลี่ยมย่อมุมมีซุ้มจรนำถึง4ด้านครับองค์เปิ้นสีเหลืองนะครับตรงในซุ้มจรนำนี่ก็จะมีพระพุทธรูปเป็นอันปางประธานพรนะครับส่วนทางด้านที่ตะวันออกกับด้านตะวันตกนะก็จะเป็นปางอุ้มบาทนะครับที่เป็นปางประธานพรก็จะเป็นทั้งเหนือทั้งใต้นะครับแตกต่างกันนิดหน่อยเอามาก่อยทางด้านวันตกครับอันนี้เรามาดูทางวันตกนี่เราจะเห็นว่ากรอบซุ้มตกแต่งด้วยกระจกสีหูปปั้นหูนุ่มต่ำอันหูพานพุ่มอยู่2ข้างครับ
แล้วก็เหนือซุ้มมีตัวอักษรว่าพุทธศักราช2477เนาะครับโอ้2477ก็หลายปีนะครับเกือบ100 ปีแล้วก็ครับเนาะด้านทิศเหนือนี่ก็ถ้าเฮามากอยนะครับก็จะหันว่ามีป้ายชื่อว่าพระมหาชินะเจ้าสัมมาสัมพุทธเจดีย์สลีคุณาลังการนะครับโอ้ชื่อเป็นยาวครับสำหรับพระธาตุองค์นี้เนาะแล้วก็มีเขียนว่า4มีนาคมพศ2559อันนี้อาจจะเป็นอันวันเดือนปีที่เปิ้นบูรณะครับเนาะส่วนที่เปิ้นแปลงเปิ้นสร้างน่าจะอยู่ทางทิศอันวันตกนี่นะครับส่วนบริเวณตางขึ้นพระธาตุพระเจดีย์บริเวณวันตกนี่ก็มีรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนี่ก็องค์สีเขียวนี่นะครับแล้วก็มีแต้นบูชาเท้าทั้ง4อยู่ตัวเนาะตั้งหน้าก็มีอาคารน้อยๆครับเป็นอาคารตกแต่งด้วยไม้แกะสลักสวยงามครับตั้งในมีรูปปั้นพระสังฆจายแล้วก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์น้อยๆตั้งอยู่ครับที่ดูแปลกตาก็คือพระสังฆจายเพิ่นนี่นะครับจะรูปร่างจะคล้ายๆเหมือนตั้งของพม่าเนี่ยครับตั้งหลังก็ตกแต่งลวดลายสวยงามครับบริเวณกลางขวงวัดนี่ก็จะเป็นวิหารหลังใหญ่เลยนะครับมีรูปปั้นมังกรคล้ายหน้าคดตัวอยู่2ข้างขั้นใดนะครับตกแต่งลวดลายงดงามครับลวดลายหน้าบันเปิ้นเป็นเทพพนมหน่อล้อมรอบด้วยเครือดอกพุตานนะครับเป็นพุตานก้านคดแบบล้านนาเฮานะครับลวดลายอ่อนช้อยลายบ่ได้แหลมได้เลี่ยมนะครับเป็นลายแบบผักคล้ายๆผักกูดนะครับแล้วก็บริเวณรวงพึ่งเนบข้างอย่างเปิ้นนี้ลวดลายจัดงามครับโดยเฉพาะรวงพึ่งเปิ้นนี่รูปที่เป็นอันพญานาคอย่างนี้งามครับผนังด้านหน้าวิหารนี่ก็ตกแต่งด้วยภาพเขียนเรื่องราวพุทธประวัติส่วนเพดานนี่ก็วาดเป็นรูปมันสัปโทนลอยฟ้าแล้วก็มีอันดอกบัวสวรรค์อยู่ตัวนะครับซุ้มประตูเปิ้นเป็นซุ้มหางหงนะครับซุ้มหงพญานาคกลางซุ้มเป็นรูปปั้นนกยุงลำแพนตัวใหญ่เลยครับลวดลายตกแต่งก็เป็นปูนปั้นดูอ่อนช้อยนะครับเป็นปูนปั้นมือเลยนะครับส่วนประตูเปิดเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปป่าไม้มีดอกพุตานบานอยู่สะพรั่งเต็มป่าเลยนะครับแล้วก็มีแมงมีสัตว์ต่างๆอยู่ที่เปิดแกะสลักไว้นี่ทำได้ลึกนะครับแล้วก็ละเอียดอ่อนดีแมงต่างๆก็นักครับมีตึงนกมีตึงเงินวอกมีตึงกระแตมีอย่างไรอย่างลวงเพิ่งอย่างก็มีครับดูสลับซับซ้อนไปยืนดูก็เป็นดีม่วนนะครับเนาะเอามากอยประตูข้างของเพื่อนนะครับตั้งข้างประตูนี่ก็มีรูปเขียนท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่2ข้างส่วนบานประตูข้างเพื่อนนี่ก็จะเป็นไม้แกะสลักนะครับเนาะส่วนกรอบนั่นก็เป็นนั้นปูนปั้นเหมือนกันนะครับเป็นปูนปั้นลายแบบลายเมืองอ่อนช้อยนี่นะครับประตูเปิ้นเป็นไม้แกะสลักน่าจะเป็นเรื่องราวต่อนางสุชาดาถวายเข้ามัทุปายาตให้พระพุทธเจ้าก็จะได้นะครับเห็นมีแม่นางนั่งอยู่ตั้งหลุมนี่3-4นางนะครับกำถาดเข้าอยู่วันนี้ประตูตั้งข้างเปิดเตี้ยวเข้าประตูตั้งข้างไปดูหน่อยนะครับจะหันว่าในวิหารนี่ปูพื้นด้วยพรมสีแดงงามเลยนะครับเป่งลึ่งเลยนะส่วนเสากลมประดับลวดลายกระจกสีเป็นลวดลายดอกประจำยามดูแพลวๆเลยนะครับเอาลองดูจากประตูหน้าเข้ามาก็จะเห็นกลุ่มพระประธานตั้งอยู่บนเต้นแก้วยกสูงขึ้นไปครับตั้งหลังก็เป็นรูปเขียนเป็นภาพเขียนสีนี่ครับเป็นต้นโพขนาดใหญ่เลยนะครับมีแมงนกแมงยังหลายอย่างอยู่บนในต้นโพหั่นนะครับส่วนเพดานเปิ้นนี้ก็เป็นสีแดงบ่ได้เนาะครับจากเพดานเราดูลงมาตั้งลุ่มนี่ก็จะเห็นว่าตั้งด้านหน้านี่มีพระประธานนะครับหน้าพระประธานนี่นะครับมีพระพุทธรูปปางเรือนแก้วองค์ใหญ่ตั้งอยู่นะครับ
ตั้งซ้ายมือนี่ก็มีหุ่นรูปเหมือนของหลวงปู่คำแสนตั้งอยู่ครับโอ้หุ่นรูปเหมือนเปิ้นนี่เหมือนแตะเหมือนว่าไปพอใกล้ๆนี่นะโอ้เหมือนนะครับมีหอยยับหอยโยนเหมือนคนแตะแล้วก็ที่สำคัญคือหอยยิ้มของเปิ้นนี่มีเมตตานะครับดูแล้วมีความสุขเหมือนอย่างกับว่าเปิ้นมีชีวิตอยู่เนาะตั้งหน้าก็มีอันอธิธาตุของหลวงปู่ตั้งไว้นะครับไว้กับไหว้สาบูชาได้นะครับใครมาก็มาไหว้สาอันหลวงปู่คำแสนได้นะครับจากรูปเหมือนหลวงปู่นี่นะครับเอามากอยฐานแท่นแก้วก่อนนะครับฐานแท่นแก้วเปิ้นนี่เป็นบัวคว่ำบ่วงหงายครับแล้วก็ย่อมุมนะครับฐานแท่นแก้วเปิ้นแบบย่อมุมลวดลายก็ตกแต่งเป็นลายปูนปั้นสีทองบนพื้นสีแดงครับดูอ่อนช้อยสวยงามครับเป็นลายปั้นมือนะครับไม่ใช่ลายพิมพ์เนาะเปิ้นปั้นมือนี่ก็แสดงว่าใจฝีมือนักแก่นะครับแล้วก็มีการเอากระจกสีมาตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนมากจะโชว์ลวดลายปั้นที่งดงามนี่มากกว่าองค์พระประธานแล้วก็พระอันดับถึงสองข้างนี่เป็นปูนปั้นกะครับเนาะนั่งบนดอกบัวหงายตั้งลุ่มเป็นฐานดอกไม้นะครับเป็นเครือดอกไม้ด้านขวามือของอันพระประธานนี่ก็จะมีรูปปั้นของหลวงพ่อปานเนาะของครูบาศรีวิชัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็พระเกจิอาจารย์แห่มหลายองค์ครับที่เปิ้นเอามาตั้งไว้เป็นสีทองเลยนะครับเหมือนกับอันเป็นรูปปั้นองค์จริงเหมือนของแท้นะครับแต่ว่าเป็นสีทองเนาะกลุ่มพระประธานปูนปั้นนี่ก็เป็นปางชนะมารนะครับรูปร่างก็ดูสวยงามแบบล้านนาเนาะมีส่วนนั้นที่เปิ้นปิดลายพระศกนะครับตกแต่งด้วยกระจกสีสลับเป็นสีดำสีขาวดูวับแวบวาวแววดีนะครับเรามาดูบริเวณผนังของวิหารนี่ก็จะเห็นว่าผนังส่วนบนของเปิ้นตกแต่งเป็นภาพเขียนสีเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วก็พุทธประวัติต่างๆครับมีหูเขียนเป็นเรื่องราวของพระมาลัยนะครับที่เปิ้นไปแดนนรกเนาะแล้วก็ปิกมาสอนผู้สอนคนว่าโอ้ในนรกมันน่ากลัวนะครับคนต้องทนทุกข์ทรมานสัตว์โลกต้องทนทุกข์ทรมานนะครับเปิ้นก็เอามาบอกเล่าให้มนุษย์โลกเฮานะครับก็เป็นปางมาลัยโปรดว่าอันส่วนตั้งลุ่มนะครับบริเวณลุ่มของผนังนี่ก็จะมีเรื่องราวในยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะครับเปิ้นก็เขียนบรรยายว่าคนนี่จะมีความสุขนะครับบ่มีความทุกข์เนาะเงินทองก็มีห้อยแถวต้นไม้เลยนะครับบ่ต้องไปเสาะไปหาอย่างล้ำส่วนอันโคนกับสัตว์อย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันมีความไมตรีต่อกันบ่ทำร้ายกันนี่นะครับทั้งมนุษย์และสัตว์ก็จะมีความสุขอยู่ด้วยกันในยุคของพระศรีอานนี้เนาะเอามาดูหน้าต่างเปิ้นครับหน้าต่างเปิ้นเป็นไม้แกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติอยู่ในกรอบของจ้อกระนกเปี่ยวครับเปิ้นทำจ้อกระนกเปี่ยวเหมือนกับเป็นอันเส้นสินเทานี่นะครับแล้วก็มีหูปเรื่องราวอยู่ตั้งข้างตั้งในเนาะครับเนาะก็เป็นแฮมแบบนึงที่บ่ค่อยล่ามหันนะครับเอามากอยเสากลมเปิ้นนี่จะเห็นว่าตั้งลุ่มเปิ้นทำเป็นช่วงลัดเสาประดับลวดลายอันกระจกสีหูปดอกประจำยามนะครับแล้วก็ต่อด้วยลายเชิงทำให้เสาของเปิ้นนี่ดูแล้วมันบ่แข็งบ่ทื่อนะครับดูนุ่มนวลเนาะครับมีการใส่ลัดมีการใส่จ่อใส่เจิงเนาะครับเหมือนกับเป็นพานยกเสาไว้อีน่ะก็งามไปแหมแบมเนาะครับหู
รูปฝาผนังตั้งหลังหน้าบ้านนี่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าตอนเสด็จลงจากดาวดึงส์ครับในวันปวารณาออกพรรษาเพิ่นว่าอันนะครับพระพุทธเจ้าก็เตียวลงจากดาวดึงส์เนาะครับลงมาตามอันบันไดแก้วเนาะเราก็ดูตั้งในพอสมควรก็ออกมาตั้งนอกครับเตียวออกมาตั้งนอกวิหารครับไปดูส่วนอื่นๆต่อครับลงมาหน้าวิหารนี่ก็จะหันว่าตั้งข้างๆนี่จะมีหอพระอุปคุตนะครับเปิ้นนิยมเอาหอพระอุปคุตไว้หน้าวิหารนะครับอยู่ตั้งหน้าเข้าไปดูตั้งในก็จะหันว่ามีพระอุปคุตหรือว่าพระบัวเข็มนี่ครับองค์น้อยๆสีแดงๆนี่นะครับตั้งอยู่ก็เป็นพระอุปคุตแบบพม่านะครับหรือที่เขาว่าเป็นพระบัวเข็มนะครับนี่ก็เป็นแห่มรูปแบบหนึ่งของพระอุปคุตนะครับทั่วไปเขาก็จะหันเปิ้นโจกบาทอยู่เนาะจากหอพระอุปคุตเดียวต่อไปครับเอามากอยอันตั้งข้างวิหารครับจะหันว่าฐานกรอบหน้าต่างเปิ้นประดับกระจกสีเป็นหูบัวคว่ำบัวงายบานหน้าต่างเปิ้นเป็นไม้แกะสลักเรื่องราวพุทธศาสนานะครับในในกรอบของเครือกระนกนะครับอย่างที่ผมว่าไปครับเปิ้นทำเครือกระนกเหมือนกับเป็นลายเส้นสินเทาแล้วก็มีเรื่องราวอยู่ในกรอบนี่นะครับงามไปแห่มแบบครับเนาะจากหน้าวิหารนี่ถ้าเรากอยไปทางใต้นะครับก็จะหันมีกุฏิของตู้เจ้าอยู่เนาะหน้ากุฏินี่ก็จะมีรูปปั้นของพระอุปคุตหลวงบาทนะครับตะกี้เป็นพระบัวเข็มเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตหลวงบาทตั้งอยู่ในสระน้ำน้อยๆครับมีสัพพโทนตั้งไว้ให้เปิ้นพร้อมก็งดงามไปแห่มแบมเนาะครับองค์พระอุปคุตนี่เปิ้นก็ใช้วิธีปั้นปูนขึ้นมาแงะหน้าขึ้นไปน้อยเหมือนกับว่าไปดูมารนะครับที่จะมาประโจนแกแงะหน้าบันไดมารก็กลัวว่าอันนะครับเพราะเล่ากันว่ายังอันครับจากองค์พระอุปคุตตะกี้เฮาเตียวมาหลังวิหารนี่ก็จะหันว่ามีบันไดขึ้นลงสองข้างครับมีมังกรไข่นาคม้วนตัวเป็นห้าวบันไดอยู่เหมือนกับตั้งหน้าเนาะครับตั้งหลังวิหารนี่ก็ดูกว้างขวางดีครับเหมือนตั้งหน้าเตียวขึ้นไปกอยสักหน่อยนะครับจะเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านแหนบข้างลวงเพิ่งไอ้หัวเปิ้นนี่ตกแต่งสวยงามเหมือนตั้งหน้าเลยครับบ่อยนักที่จะเห็นว่าหลังวิหารหนึ่งเหมือนตั้งหน้าวิหารนะครับเนาะอันนี้ตั้งด้านทิศตะวันตกนี่ก็หน้าบ้านอะไรอย่างก็งามครับที่แตกต่างก็อาจจะเป็นหูเขียนอะไรอย่างสักหน่อยนะครับเข้าไปดูตังในเพื่อนมีม่านกันนกไว้นะครับผ่านม่านเข้าไปก็จะหันว่าซุ้มประตูตั้งหลังเป็นซุ้มแบบตัวเงาเนาะครับตั้งในมีธรรมจักรแล้วก็กวางกู้ส่วนผนังตั้งหลังเป็นรูปวาดพระพุทธเจ้านะครับกำลังพิจารณาถึงบัวสี่เหล่านะครับหลังจากเปิ้นนั้นสำเร็จแล้วเนาะตัสรู้แล้วก็มาดูว่าโอ้มนุษย์เฮานี่มี4เหล่าเนาะครับตั้งลุ่มนี่ก็จะมีรูปวาดแล้วก็รูปปั้นของหลวงปู่คำแสนตั้งอยู่นะครับพร้อมกับป้ายจารึกประวัติเนาะครับเนาะป้ายจารึกอย่างเพิ่งก็แปลงไว้จัดดีครับเขียนประวัติของหลวงปู่ไว้ละเอียดละออดีนะครับรูปปั้นหลวงปู่นี่เพิ่งก็จะเอาไปตั้งไว้ที่ในมณฑปอีกอาหารเพิ่นว่าอันนะครับซึ่งถ้าเราดูจากหลังวิหารนี่นะครับก็จะมีขั้นไดขึ้นลงสองข้างเนาะแล้วก็หลังวิหารแท้ๆเลยก็จะหันมีอาคารมณฑปทรงล้านนานะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับเพื่อจะนำรูปปั้นหลวงปู่ที่ตะกี้นี่นะครับเข้ามาประดิษฐานไว้ในมณฑปนี่นะครับเมื่อมณฑปแล้วก็ถ้าจะฉลองป้อยหลวงเตื้อ2เตื้อเนี่ยนะครับเนาะก็ถ้าจะได้อันเจอหลวงปู่มาไว้ที่นี่นะครับเปิ้นก็มีป้ายใครต้องการจะให้จะห้อมนะครับมาบำรุงพุทธศาสนามาช่วยวัดช่วยวาก็มาได้นะครับทำมณฑปให้หลวงปู่เนาะตั้งวันตกนี่ก็มีอาคารกุฏิสงฆ์นะครับแล้วก็ใกล้ๆกุฏิสงฆ์นี่ก็จะมีหอกองนะครับผมมาหันหอระฆังมาแน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ว่าแน่ๆก็จะมีหอกองเป็นอัน
ห่อน้อยๆจานเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็มีกล่องอยู่ตรงในนะครับสามารถเข้าไปเตียวกอยเตียวดูได้นะครับมีเก้าอี้ที่นั่งไว้พร้อมนะครับเนาะนี่ก็ที่เหลือก็จะเป็นหลังวัดละครับมากอยตั้งนี้ก็จะหันว่าจะมีอาคารสีเหลืองๆตั้งนี้นะครับเป็นอาคารบูรพาจารย์อนุสรณ์นี่นะครับเนาะสามารถมาทำบุญทำทานได้ที่นี่ครับอาคารก็งดงามนะครับหน้าอาคารนี่ก็จะมีอันต้นโพขนาดใหญ่ห่มเย็นเลยนะครับอันนี้ก็ติดอยู่กับประตูหัววันตั้งเหนือครับเนาะพื้นเก้าโพนี่ก็จะมีอันพระพุทธรูปปรางโปรดพญาชมพูครับตั้งอยู่ดูเข้มแข็งเข้มขลังดีเหมือนกันนะครับสำหรับอันพระพุทธรูปปรางโปรดพญาชมพูเนี่ยนะครับจะหันว่าเปิ้นจะใส่ชุดอันเหมือนกษัตริย์นะครับบางคนก็ฮ้องว่าเป็นพระทรงเครื่องเนี่ยนะครับบางคนก็จะฮ้องว่าเป็นพระปฐมผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่แน่ๆไปเปิดดูประกาศตื่นเปิ้นว่าเป็นโปรดพญาชมพูนะครับแล้วก็จะมีอันเทวดายืนไหวยืนสาไว้พร้อมที่ดอนที่สูงนี่ก็มูลหรือว่าสูงขึ้นด้วยการสะสมของเม็ดดินเม็ดทรายนะครับจิตใจคนจะสูงขึ้นได้ก็ด้วยการทำดีนะครับเพื่อให้เกิดความสุขครับวันนี้ก็ขอสุขสวัสดีมีแก่ทุกท่านครับสวัสดีครับจากลุงตีโวครับ